ช่วยหน่อยได้โปรดช่วยโทรมาโหวตคะแนนให้ฉันหน่อยเอาใหม่เถอะไอ้นายฉันกับบับเบิ้ลกำลังใจได้โปรดเธอช่วยหน่อยได้โปรดช่วยโทรมาโหวตคะแนนให้ฉันหน่อยอย่างน้อยฉันก็ได้รู้ว่าเขาไม่มองว่าฉันไร้ค่าและมองว่าฉันสูงกว่าที่เขาจะรับรู้ได้ด้วยตาได้โปรดเธอนะเป็นคำถามที่ยากมากเลยที่ว่าทำไมคนอื่นต้องโหวตเราล่ะคะอาจจะเป็นก็ถ้าคนดูอยากจะโหวตแท็บก็คงจะต้องโหวตเพราะชอบเสียงร้องของแท็บแหละแล้วก็ชอบแบบสไตล์ความเป็นตัวเองของแท็บหลายๆอย่างค่ะเพราะว่าแท็บเป็นคนที่มีความตั้งใจทำอะไรอยากจะทำให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าอาจจะชนะใจคนดูได้บ้าง